สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็เป็นอีก EP นะครับที่เล่นเอาปวดหัวนะครับแล้วก็ซ่อมไม่ได้อีกแล้วนะครับสาเหตุที่ซ่อมไม่ได้เนี่ยเนื่องจากว่าระบบประมวลผลเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนมากนะครับอาการเสียที่หนักที่สุดเลยนะครับก็คือ CPU เสียหรือไม่ทำงานนะครับเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ1นะครับเราก็ดูจากอัตราการกินกระแสไฟฟ้านะครับตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยงเดียวนะครับก็คือ13โวลต์นะครับ13โวลต์นะครับเป็นไฟบวกเข้ามานะครับก็จะผ่านพวกP channel นะครับแถวนี้ก็จะเป็น MOSFET valve ไฟนะครับ P channel นะครับ P channel เนี่ยนะครับหลักการทำงานก็จะเหมือนกับทรานซิสเตอร์ PNP เลยนะครับทันทีที่ต่อไฟเข้ามาทางขาซอร์สนะครับไฟขาเกตจะมีทันทีนะครับแล้วก็มีอัตโนมัติมีไม่จำกัดวิธีการควบคุม MOSFET P channel เนี่ยนะครับก็จะต้องดึงขาเกตนะครับให้ไหลออกนะครับถ้าดึงขาเกตให้กระแสไฟฟ้าไหลออกไฟจากขาซอร์สก็จะข้ามไปขาเดรนได้อันนี้ก็เป็น MOSFET P channel จะมี MOSFET 2 บล็อกนะครับ MOSFET P channel เนี่ยยอมให้ไฟเข้ามาเนี่ยก็จะมาเลี้ยงไฟต่างๆวงจรหลักๆนะครับจากนั้น MOSFET ตัวนี้นะครับจะทำการคุมไฟเพื่อมาเลี้ยงชุดไฟสเต็ปอัพของ VGS นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุดสเต็ปดาวนะครับเป็นสร้างไฟลบนะครับเป็น IC สร้างไฟลบตรงนี้เป็น IC สร้างไฟ VGS แต่ว่าตัวนี้เขาจะทำงานได้หลายฟังก์ชันด้วยกันเขาจะมีหลายฟังก์ชันในการควบคุมการทำงานนะครับสามารถสร้างไฟได้1จุด2จุด3จุดเนี่ยตัวนี้3จุดแต่คอยเนี้ยยังวัดไม่ได้คอยเนี้ยเหมือนมีอาการไม่ทำงานอยู่นะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยเขาทำงานแล้วนะแต่จุดตรงเนี้ยเขาจะทำแป๊บเดียวนะครับพวกนี้จะสร้างไฟ VGH นะครับเพื่อไปเลี้ยงT bar นะครับผ่านพอร์ตพวกนี้นะครับเนี่ยผ่านพอร์ตพวกนี้ชุดนี้สร้างไฟลบชุดนี้สร้างไฟ VGS นะครับจุดตรงนี้ก็จะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์สวิตช์ L แรงดันทะลุไดโอดนะตรงนี้จะเป็น28โวลต์ VGS นะครับในขณะที่เครื่องไม่ทำงานเนี่ยเราจะไม่สามารถวัดด้วยมิเตอร์ได้นะครับผมใช้สโคปวัดจึงรู้นะครับเขาทำงานได้แล้วนะครับชุดตรงนี้เขาทำงานได้แต่เนื่องจากว่าผมคิดว่า CPU นะครับไม่สามารถสร้างภาพให้ได้ไม่สามารถสร้างภาพให้ได้หรือไม่มีสัญญาณภาพไปเขาก็เลยสเต็ปดาวลงนะครับสเต็ปดาวลงนะครับคิดว่า CPU ช็อตนะครับเราไปดูคอยก่อนนะครับคอยตรงเนี้ย4โอห์มนะครับตรงนี้นะ4โอห์มเลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าปกติหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่เคยซ่อมตัวนี้มาก่อนนะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันปกติไหมเราจะต้องเคยวัดตัวดีมาก่อนนะครับเราก็ต้องจินตนาการไปนะครับทำงานร้อนไวนะครับทำงานร้อนไวความร้อนขึ้นไวนะครับก็เป็นไปได้ว่า CPU เสียตัวนี้เป็นทีวีนะครับทีวีQLED นะครับยี่ห้อหนึ่งนะครับยี่ห้อไหนก็ไม่ต้องลงรายละเอียดมากนะครับเริ่มมีมาส่งแล้วนะครับตามที่ผมเคยคิดวาดหวังไว้นะครับพวก QLED นะครับรอให้มันเสียก่อนเราจะได้รู้นะครับวันนี้เราได้รู้แล้วนะครับฝากเตือนนิดนึงนะครับสำหรับทีวีใครที่เป็นใช้ CPU ควอนตัมหรือเป็น CPU ที่เป็นชนิด 4K นะครับนี่คือหน้าตาของ CPU เป็นแบบนี้นะครับหน้าตาของ CPU เนี่ยนะครับ CPU 4K เขาจะคล้ายๆกับ CPU คอมพิวเตอร์เลยนะครับคือเวลาเขาทำงานเขาก็แรงเท่ากับคอมพิวเตอร์เลยนะครับแรงเท่าคอมพิวเตอร์กินพลังงานเท่าคอมพิวเตอร์เลยนะครับในเมนบอร์ด CPU เนี่ยตัวเนี้ยลองมองดูดีๆนะครับก็เหมือนกับเมนบอร์ดแล็ปท็อปเลยนะครับเพื่อนๆลองมองดูดีๆนะเนี่ยเหมือน CPU แล็ปท็อปเลยเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะร้อนมากนะครับเนื่องจากว่าเวลาเขาทำงานด้วยความเร็วสูงมีการสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยทรานซิสเตอร์เนี่ยเป็นล้านตัวอยู่ในนี้นะครับเขาก็จะกินกระแสสูงกินพลังงานสูงพอมันทำงานด้วยความเร็วมันก็จะร้อนใช่ไหมครับคราวนี้มาดูนะครับตัวพัดลมที่เขาให้มานะครับไม่มีคราวนี้เวลามันทำงานเนี่ยถ้ามันไม่ร้อนก็คงไม่เป็นปัญหาหรอก
นะครับวันนี้มันเป็นปัญหาแล้วนะครับปัญหาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยน่าจะเกิดจากการใช้งานอย่างเพลินจิตเพลินใจนะครับอยู่ในห้องแอร์ด้วยนะครับคิดว่าไม่ร้อนที่ไหนได้มาดูสินะครับหลักฐานตัวนี้เป็นซิลิโคนนะครับจนซิลิโคนแห้งแข็งมากนะครับเนี่ยแข็งแบบเปิ๊กเลยอย่างนี้เลยนะคือมันร้อนมากนะครับร้อนขนาดเนี้ยในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับมันมีพัดลมนะครับยังไม่เคยเจอ CPU ที่แข็งขนาดนี้มาก่อนเลยนะที่ผมเคยแกะทำความสะอาดออกมาคราวนี้อยากจะฝากไปถึง user ที่ใช้ CPU 4K หรือ CPU Quantum ที่เป็นจอพวก QLED นะครับ QLED 4K ที่ภาพคมชัดมีความไวสูงอัตรา refresh rate สูงยกหาช่างเลยนะครับสามารถติดพัดลมเพิ่มได้ตรงนี้นะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเราสามารถติดพัดลมได้ตรงเนี้ยแบบนี้นี่ทำแบบนี้นะครับแล้วก็ติดซิลิโคนนะครับมันจะมีกาวประเภทซิลิโคนกาวอิเล็กทรอนิกส์ทนความร้อนนะครับทนได้250องศาเลยเป่าให้เขานิดนึงนะครับพอเป่าปุ๊บเย็นเลยเครื่องนี้ดีทุกอย่างนะครับระบบประมวลผลดีมากนะครับดีทุกอย่างเลยนะแต่ว่าเขาไม่มีพัดลมให้มาใครที่ใช้พวก QLED 4K นะครับตอนนี้อย่าได้ชะล่าใจนะครับเริ่มมีอาการเสียเข้ามา CPU เนี่ยร้อนมากเครื่องนี้คิดว่า CPU เสียนะครับCPU ไม่สามารถประมวลผลชุดคำสั่งหรือไม่ทำงานนะครับเครื่องนี้มีอาการเปิดติดนะครับแล้วก็บูตขึ้นมาสักพักหนึ่งไฟตรงนี้ก็มีนะพวกนี้มีแวบเดียวนะครับแวบหนึ่งก็หายไปก็บูตใหม่นะครับคิดว่า CPU ทำงานไม่ได้นะครับหลักฐานร่องรอยไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยดูแค่ซิลิโคนนี่ก็รู้แล้วนะครับซิลิโคนแข็งมากและ CPU ตัวนี้ก็ร้อนมากร้อนมากมายเลยนะครับร้อนมากถ้าใครอยู่ย่านร้านผมยกมาเลยนะครับพวก QLED เดี๋ยวผม DIY ใส่พัดลมให้นะครับแล้วก็จะหยอดซิลิโคนให้ด้วยอย่ายกมาตอนเสียนะครับอย่ายกมาตอนเสียให้ยกมาตอนที่เขาใช้งานได้นะครับเราจะซ่อมบำรุงเขาให้เขาทนนะครับเราจะซ่อมเขาให้เขาทนนะครับเราจะใส่พัดลมเข้าไปติดกาวอิเล็กทรอนิกส์นะครับพัดลมก็จะหมุนนะครับพัดลมเนี่ยนะครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้เวลาเขาสร้างลมเขาสร้างเร็วนะครับแล้วเวลาเขาทำงานเนี่ยนะครับเมื่อใดก็ตามที่ลมเนี่ยพัดเข้าอุปกรณ์ที่ร้อนอุปกรณ์ตัวนั้นจะมีการกระจายความร้อนออกได้ดีนะครับความร้อนจะระเหยออกไวนะครับจึงทำให้ CPU เย็นนะครับก็เหมือนกับ CPU คอมพิวเตอร์ทีวีเนี่ยนะครับความเร็วมันเกือบเท่าคอมเลยนะครับแต่ CPU คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาเร็วกว่าเขาทำงานหนักกว่าเราประมวลผลตัดต่อวิดีโออะไรต่างๆเขาประมวลผลทำไมมันอยู่ทนเป็น10 ปีเลยบางเครื่องอยู่ทนเป็น10 ปี10 กว่าปีเซิร์ฟเวอร์10 กว่าปีก็มีเซิร์ฟเวอร์20 ปีก็ยังใช้อยู่คอมเนี่ยนะครับส่วนมากลูกค้าเนี่ยเขาจะยกมาหาช่าง3-4 ปีเนี่ยยกมาแน่ๆแหละนะครับเพื่อมาเป่าฝุ่นมาอัปเกรดจึงทำให้ CPU มันทนนั่นเองนะครับช่างเขาก็จะหยอดซิลิโคนให้ด้วยแต่เครื่องนี้หยอดซิลิโคนไปก็ไม่มีความหมายนะครับเพราะว่าตอนนี้เปิดไม่ติดแล้วนะครับผมคิดว่า CPU เสียนะครับเพราะว่าร้อนมากลูกค้าแจ้งว่าเปิดใช้งานอยู่นะครับสักพักภาพก็วูบหายไปเลยนะครับเนี่ยแหละอาการเนี่ยนะครับเคยเจอหลายเครื่องแล้วนะครับ CPU ไม่ทำงานไม่เกี่ยวกับระบบไฟไม่เกี่ยวกับอะไรหรอกครับเปิดอยู่ดีๆเนี่ยนะครับมันหายไปเลยภาพหายนะครับ CPU ไม่ทำงานเกี่ยวกับระบบสวิตช์ไหมก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับไม่น่าจะเกี่ยวนะครับเพราะทุกอย่างมาจาก CPU แล้วก็สเตทที่ค้างอยู่ตอนช่วงสุดท้ายมันก็จะจำอยู่ในแฟลชลอมอะไรต่างๆทีวีที่ไม่ได้กดรีโมทชัตดาวน์นะครับเวลาเราชักเป้าเลยเนี่ยนะครับวันต่อไปถ้าเรามาเสียบทีวีนั้นจะเปิดเองนะครับก็เหมือนกับอาการนี้เรายังไม่เคยกดรีโมทชัตดาวน์เลยนะครับพอเรามาเสียบมันจึงเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับมันเปิดได้เองนะครับอาการนี้ก็คือเปิดได้เองแต่ว่าอาการเปิดได้เองเนี่ยมันไม่ใช่อาการเสียนะครับอาการเสียคือเปิดแล้วจะต้องส่งสัญญาณภาพออกไปแต่เครื่องนี้ไม่ได้ส่งสัญญาณภาพออกไปนะครับก็หาตัวเสียไม่เจอนะครับเครื่องนี้ก็ประกอบคืนแล้วก็มาวัดความต้านทานให้ดูนะครับพอได้ความรู้กันนะครับเผื่อใครกำลังตรวจซ่อมทีวีอยู่นะครับ
มาเห็นความต้านทานที่ผมวัดนะอย่างคอยตัวนี้นะครับเนี่ยคอยตรงนี้นะที่อยู่ด้านล่าง CPU เนี่ยได้4โอห์มนะครับตรงนี้นะได้4โอห์มคอยตรงนี้ได้93ไม่แน่ว่าเพื่อนๆอาจจะเสียระบบอื่นอาจจะไม่ได้เสียระบบนี้นะครับก็มาเห็นความต้านทานที่ผมวัดนะครับจะได้มีข้อมูลตรงนี้240โอห์มตรงนี้60โอห์มนะครับตรงนี้ 1K นะครับตรงนี้เป็นไฟ3โวลต์นะครับตรงนี้5โวลต์ไฟ3โวลต์5โวลต์ปกติตรงนี้เป็นไฟ PFC ชุดเลี้ยง LVDS นะครับเขาจะบูสต์จาก12โวลต์ไป17โวลต์นะครับขึ้นนิดหน่อยตรงนี้เป็นคอย VGS นะครับพวกนี้ก็ไม่มีช็อตนะครับไม่มีช็อตพวกนี้อันนี้ 1K นะครับไม่ช็อต 1K อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เราเรียกว่า L ของกราว L กราวเนี่ยนะครับมันจะอยู่ติดกราวเลยนะครับเพื่อควบคุมไม่ให้ไฟกระชากของ IC ตัวนั้นนะครับเพื่อสร้างสถานะให้ก่อนถึงกราวมันจะมี L นะครับ L เนี่ยจะทำหน้าที่ยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่นแล้วก็เกลี่ยสนามพลังก่อนลงกราวเพื่อเป็นโชคเพื่อโลพาสฟิลเตอร์อะไรต่างๆนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะนิยามว่าเป็นการเกลี่ยสนามพลังก่อนลงกราวปั๊บมันจะทำให้ไฟลงกราวสมูทขึ้น L ตัวนี้นะครับวัดได้0โอห์มเนี่ยไม่ใช่ L ตัวเนี้ยนะครับเราวัดได้0โอห์มปั๊บเนี่ยIC ตัวนี้ช็อตแล้วนะยก IC ตัวนี้เรียบร้อยเลยนะครับท่านเราต้องไล่วงจรก่อนนะครับเคล็ดลับการซ่อมอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราไล่วงจรเนี่ยต่อให้มันซ่อมไม่ได้นะครับแต่เราก็จะรู้ข้อมูลมากขึ้นนะครับรู้ข้อมูลมากขึ้นนะครับหัวใจสำคัญคือตัวนี้นะครับตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนได้ครับแต่ว่าก็หลายบาทนะครับหลายบาทซื้อ CPU ควอนตัมมาใส่แล้วก็วางเนี่ยก็ใช้งานได้เลยนะครับคิดว่านะก็ไม่มีอะไร CPU ตัวนี้จะไม่มีโปรแกรมนะครับโปรแกรมจะเก็บอยู่ใน NAND นะครับตรงนี้เป็น NAND ตัวนี้นะครับก็จะเหมือนกับ solid state drive หรือ flash drive นะครับเก็บข้อมูลก่อนคราวนี้เวลาที่เขาดึงข้อมูลเข้ามาเนี่ยนะครับชุดตัวเนี้ยเราเรียกว่าชุด EEPROM จะทำหน้าที่เก็บกระบวนการการทำงานนะครับโหลดข้อมูลเข้า CPU นะครับดึงข้อมูลจาก NAND ดึงกระบวนการทำงานจาก EEPROM นะครับประมวลผลเสร็จปั๊บก็ส่งออกไปจอภาพนะครับประมาณนั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับถ้าใครมีทีวี OLED 4K นะครับยกมาที่ร้านนะครับเพื่อมาติดพัดลมตัวนี้เข้าไปนะครับติดพัดลมเนี่ยจะทำให้เย็นขึ้นทันทีแล้วก็อายุทีวีจะนานขึ้นนะครับพัดลมเป็นแบนแบบนี้ใส่เข้าไปได้นะครับใส่ได้เขาจะมีช่องให้ใส่อยู่นะครับฝาด้านหลังจะมีให้ใส่อยู่พอดีเลยนะครับหรือจะเจาะรูนิดนึงนะครับเจาะรูตรงนี้ก็ได้ตำแหน่งนี้นะครับที่ฝาเครื่องนี้ผมได้ทำการไล่วงจรจนรู้วิธีการเปิดเครื่องนะครับก็เหมือนกับทุกเครื่องนะครับทันทีที่เรากดรีโมทเข้ามาเนี่ย CPU สั่ง PWM เข้ามาป้อนให้ตัวนี้นะครับป้อนให้ชุดแบ็คไลท์นะครับชุดแบ็คไลท์ก็จะสเต็ปดาวลงชุดแบ็คไลท์ก็จะสเต็ปดาวนะครับสเต็ปดาวลงหลอดก็สว่างเครื่องนี้ผมตรวจละเอียดมากนะครับจนไปถึงการถอด MOSFET สเต็ปดาว LED เลยแรงดันสุดท้ายอยู่135โวลต์ก็ปกตินะครับแสดงว่าหลอดไม่ขาดนะครับแล้วก็บังคับเปิด LED โดยการถอดเมนบอร์ดออกจากวงจรนะครับก็ LED ก็ติดนะครับ LED แผงที่1เนี่ยติด66โวลต์แรงดันสุดท้ายนะแรงดันสุดท้ายนะครับแรงดันสุดท้ายตัวที่2อยู่83โวลต์นะครับก็ปกตินะครับใกล้เคียงกันไฟ VIN ออกจากหม้อแปลงนะครับได้252นะครับปกติทุกอย่างเลยนะครับArsen ก็ไม่มีขาดนะครับพวกนี้ใช้กระแสต่ำครับไม่มีArsenไม่มีทางขาดอยู่แล้วนะครับปกติทุกอย่างเลยเครื่องนี้นะครับระบบการออนก็ปกติทุกอย่างเลยนะครับไม่มีการช็อตไม่มีอะไรนะครับ P channel ก็ปกติดึงไฟเข้า IC นะครับวันนี้เป็น IC driver นะครับก็ปกติ
ดไล่หาข้อมูลครับหาความรู้ไป ก็เรื่องของduty on เนี่ยครับ duty on เนี่ยเขาจะเป็นการ self bias นะครับก็นำไฟ13โวลต์ standby นะครับมา self bias ด้วย 10K เข้าทิมเลยก็ทำงานเลยนะครับพูดง่ายๆคือถ้ามีสัญญาณมามันก็พร้อมจะ amplify ทันทีนะครับแต่ว่าสัญญาณ PWM เนี่ยจะมาให้หายนะครับเพราะว่า CPU เขาอาจจะทำงานไม่ได้นะครับก็ส่งสัญญาณ PWM เนี่ยมาจาก CPU เป็นคนสั่งนะครับ IC ไม่เสียครับเช็คเรียบร้อย IC ไม่เสียนะไม่มีตัวไหนช็อตเลยนะครับนี่แหละอาการเนี่ยคืออาการที่ซ่อมยากมากนะครับอาการที่ไม่เจอตัวเสียนะครับไม่เจอตัวขาดโอ้โหไล่ยากมากนะครับตัวนี้นะเนี่ย CPU ควอนตัมเขาชื่อ CPU ควอนตัมจริงๆนะครับผมไม่ได้พูดผิดเลยนะครับ CPU ควอนตัมโอเคนะครับเดี๋ยวหยอดซิลิโคนแล้วก็ประกอบกับนะครับอันนี้ประกอบให้ลูกค้าตัวนี้แกะยากมากตอนแกะออกมานี่ก็มันจะมีสลิงนะครับสลิงอยู่4ตัวต้องดึงสลิงออกก่อนนะครับมันจะอยู่ตรงมุมบนเนี่ยแค่มุมบนแล้วก็เอาตะขอไปเกี่ยวสลิงออกมาก่อนนะครับแล้วก็เอาออกได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ทีบาร์ก็เอาออกง่ายทีบาร์เนี่ยปกติวงจร VGH กับ VGL เนี่ยนะครับเขาจะอยู่บนทีบาร์นะครับแต่ว่าเครื่องนี้เขาเอาไฟ VGH กับ VGL เนี่ยมาไว้ข้างล่างอยากจะไปต่อครับแต่ว่าไม่ดีกว่านะครับเผื่อลูกค้านำเครื่องตัวเนี้ยนะครับไปเทิร์นนะครับที่ศูนย์นะครับประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับก็พอได้ความรู้กันนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ